ดูกรภิกษุทั้งหลายภิกษุบรรลุจตุทธฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุขเพราะละสุขและทุกข์และดับโสมนัสโทมนัสก่อนก่อนได้มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่เธอนั่งแผ่ไปทั่วกายนี้แหละ ด้วยใจอันบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีเอกเทศไหนไหนแห่งกายของเธอทั่วทั้งตัวที่จิตอันบริสุทธิ์ผ่องแผ้วจะไม่ถูกต้องเปรียบเหมือนบุรุษนั่งคลุมตัวตลอดศรีรษะด้วยผ้าขาวไม่มีเอกเทศไหนไหนแห่งกายทุกๆส่วนของเขาที่ผ้าขาว จะไม่ถูกต้องภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่วันไหวอย่างนี้ ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่อรู้จุติและอุบ,บัติของสัตว์ทั้งหลายเธอเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติกำลังอุบ,บัติเลวประณีตมีผิวพันธุ์ดีมีผิวพันุ์นสามได้ดีตกยากด้วยทิพยะจักสุอันบริสุทธิ์ล่วงจักสุของมนุษย์ ย่อมรู้ชัดซึ่งมูสัตว์ผู้เข้าถึงตามกรรมว่ามูสัตว์ผู้เกิดเป็นอยู่เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตติเตียนพระอริยเจ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิยึดถือการกระทําด้วยอํานาจมิจฉาทิฏฐิเบื้องหน้าแต่แต่กายตายไป เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกหรือว่ามูสัตว์ผู้เกิดเป็นอยู่เหล่านี้ประกอบด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตไม่ติเตียนพระอริยาเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่แต่กายตายไปเข้าถึงสุขติโลกสวรรค์เราย่อมเล็งเห็นหมู่สัตว์ผู้กำลังจุติกำลังอุบบัติด้วยทิพยาจักสุอันบริสุทธิ์ล่วงจักสุของมนุษย์ย่อมรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรม เปรียบเหมือนเรือนสองหลังมีประตูอยู่ตรงกันบุรุษผู้มีจักสุยืนอยู่ตรงกลางพึ่งเห็นหมู่มนุษย์กำลังเข้าสู่เรือนบ้างกำลังออกจากเรือนบ้างกำลังเดินไปบ้างกำลังเดินมาบ้างกำลังเที่ยวไปบ้างฉันใดภิกษุย่อมเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติกำลังอุบ,บัติ เลวประณีตมีผิวพันธุ์ดีมีผิวพันธุ์สามได้ดีตกยากด้วยทิพยาจักุุอันบริสุทธิ์ล่วงจักสุข,ของมนุษย์ย่อมรู้ชัดซึ่งมูสัตว์ผู้เข้าถึงตามกรรมว่ามูสัตว์ผู้เกิดเป็นอยู่เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริตติเตียนพระอริยเจ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิยึดถือการกระทำด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิเบื้องหน้าแต่แต่กายตายไปเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกหรือว่ามูสัตว์ผู้เกิดเป็นอยู่เหล่านี้ ประกอบด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตไม่ติเตียนพระอริยเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิเบื้องหน้าแต่แต่กายตายไปเข้าถึงสุขติโลกสวรรค์เราย่อมเล็งเห็นหมู่สัตว์ผู้กำลังจุติ กำลังอุบ,บัติด้วยทิพยาจักสุอันบริสุทธิ์ล่วงจักสุของมนุษย์ย่อมรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมฉันนั้นเหมือนกันแล